นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง The Boy Next World EP ที่5แล้วนะครับผมเรื่องราวนะครับผมกำลังสนุกสนานเลยด้วยความที่มันมีความงงอยู่เยอะพอสมควรว่าตกลงตัวละครของเซอร์รัสเนี่ยคืออะไรกันแน่เขามาจากไหนกันแน่นะครับผมเขาคือใครกันแน่นะผมยังไม่รู้เลยตอนนี้คือแบบมันมีความแบบสับสนอยู่นะเดี๋ยวอาจจะพอเรื่องเขายังเล่าไม่ครบค่อยๆปล่อยออกมาเดี๋ยวรอดูดีก่อนว่าเรื่องราว EP นี้มันจะอัปเดตมากขึ้นหรือเปล่าว่าตกลงแล้วตัวละครที่อยู่ในห้องขังในใส่ชุดสีขาวที่เป็นเซอร์รัสชุดขาวเนี่ยกับเซอร์รัสชุดดำเนี่ยตกลงต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับ The Boy Next World EP ที่5ก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนทางมี MyWay แล้วทางไอฉีอีที่อนุญาตให้รีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ The Boy Next World EP ที่5ครับไปเลยผู้ป่วยอ่ะครั้งที่แล้วตอนเขาไปหาแม่พี่มาเนาะแล้วนะครับคุณเก่งผู้เขาก็ป่วยอยู่ก็เลยแบบพี่มาแล้วมาไม่ทันได้เวลาแล้วนะเพิ่งจะมาถึงความจริงกับความทรงจำนะครับชื่อตอนล่าสุดเดี๋ยวพี่ไปเอายามาให้นะทำไมพี่เซอร์มาช้าพี่ขอโทษพี่ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ผู้ป่วยผู้ตัวร้อนหายใจก็ไม่ออกเนี่ยตัวผู้ยังอุ่นๆอยู่เลยพี่เจอจับสิแล้วเมื่อวานอ่ะผู้ไปเรียนผู้ก็เลยไม่รู้เรื่องจดอะไรมาก็อ่านไม่ออกสับประงกตลอดคาบเลยอ่ะเพื่อนๆก็เลยไล่ผู้กลับบ้านผู้ป่วยกับผู้ก็ไม่ได้ป่วยขนาดนั้นอ่ะที่เก็บผู้ดีอ่ะพวกเราเลยอ่ะรู้รายงานเนี่ยต้อง 40% นะพี่ผู้ไม่ชอบเป็นตัวถ่วงใครเลยผู้ไม่อยากเป็นอย่างนี้เลยอ่ะผู้รู้สึกไม่ดีที่ต้องเป็นอย่างนี้อ่ะจบจ้ะหายป่วยเลยไม่เป็นไรผู้เห็นจะผิดตรงไหนเลยพี่เซอร์จูบผู้หญิงได้ไหมผู้ไม่ป่วยแล้วจ้ะผู้ไม่ป่วยแล้ว
ไม่ต้องเทคอะพิวส์ไม่ต้องกินยาใดๆทั้งสิ้นหายไม่ต้องจะไอ้นั่นเลยมันไอ้นั่นแหละตายแล้วลูกตายแล้วลูกไม่เบรกหน่อยเลยเหรอลูกโอเคยังมีเบรกยังมีเบรกอันนี้ผู้กินยาไปตอนกี่โมงเนี่ย หายแล้ว พี่ซื้อแกงส้มมาให้ กินนะ จะได้กินยา ขอคนเข้าใจ ให้พี่ช่วยไหม ช่วยแบบใด ผู้ไม่รู้ ไม่รู้ พี่ช่วยได้นะ อุ๊ย ไม่รู้ ผู้ไม่รู้ มองพี่แบบนั้นนะเพราะพี่เซอร์นั่นแหละทำให้พูดเป็นแบบเนี้ยพูต้องกินยาได้แล้วนะ ไม่ ยังไม่ใช่ตอนนี้ แล้วตอนไหน ตอนไหน ตอนที่สงบลงแล้ว เรามันหลายกาดเนาะฮะ งั้นเหรอ เด็กมันยั่ว เราต้องเพลย์เกม เราต้องไปต่อ เพราะตอนนี้มันไม่สงบละ ต้องฉีดยา ต้องจับฉีดยา ตายนึกว่าจะจบมันไปเรื่อยละ มีจิบนมด้วย บิดชินครีมและจิบนมอ๋อตายไปไกลแล้วอ่ะไปเรื่อยเลยอ่ะปะอ๋อตายจะลงยังไงเนี่ยลงไม่ได้แล้วเนี่ยตายโอ้ถือว่าเป็นผู้ชายใจดีนะ เขาอมให้ด้วย อุ๊ยพูดแล้วไปเขาบิบชิ้นครีมแล้วจุ่มนมให้ด้วย ก็ช่วยทำให้มันสงบไงไม่ต้องมาเขินเลย เมื่อกี้พี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำมา อยากรู้จริงเหรอ ไม่อยากรู้เลย ทีหลังถ้าไม่สบายต้องบอกพี่นะ ก็เห็นพี่เซอร์กลับบ้านอ่ะผู้ไม่อยากให้พี่เซอร์เป็นห่วงแล้วไม่มีคนดูแลแบบนี้เหรอ พูดดูแลตัวเองได้ ดูแลมาหลายปีแล้วด้วย แต่ตอนนี้ผู้มีพี่แล้วนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปเอายามาให้นะ พี่เซอร์ ช่วยดูแลพูดตลอดไปเลยได้ไหม ไม่มีอะไรอะช่างมันเถอะผู้ง่วงแล้วผู้นอนดีกว่า ยาไม่ได้กิน นอนแล้ว ข้าวก็ไม่ได้ทาน พี่เซอร์ เราเนี่ยนะ คืนนี้ค้างนี้ได้ไหม โอ้ อยู่กับผู้นะ พูดเธอไม่ธรรมดาจริง เดี๋ยวพี่เฝ้าให้เอง ๆเราจะหาทางส่งพี่เซอร์กลับบ้าน หายไว้นะครับ คนเก่ง แค่ยาดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องทานยาแล้ว หายแน่ๆเอ๊ะ นี่คนละที่แล้วนะ นี่อีกโลกหนึ่ง มอร์นิ่งครับมอร์นิ่งทำไมทำหน้ามันเห็นผีแบบนั้นนะเช้าแล้วตื่นได้แล้ว สลับโลกกันเหรอ พี่เซอร์เป็นอะไร ผู้ป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ โอเคแล้วเหรอผู้ไม่ได้ป่วย ผู้ป่วยสิ ผู้ป่วยอยู่ เมื่อวานครูยังไข้ขึ้นอยู่เลย สลับโลกเหรอ พี่ ขอแตะผู้ได้ไหม คุณเป็นใครอ่ะ คุณไม่ใช่พี่เซอร์ พี่เซอร์ไม่ทำแบบนี้อ่ะผู้คุณไม่ใช่พี่เซอร์ของผมอ่ะ คุณเอาพี่เซอร์ของผมไปไหนอ่ะผู้ฟังไว้ก่อนผู้ปล่อยผู้ฟังไว้ก่อนผู้ ฝัน เอ้ย ดึงกลับ รู้สึกไงบ้างล่ะ ที่ได้เห็นอนาคตที่ต่างออกไป หมายความว่าไง คุณมีผู้กันของคุณ โลกของผมก็มีผู้กันของผมเหมือนกัน ผมถามว่าหมายความว่าไง เส้นทางต่าง อนาคตก็แตกต่าง และถ้าคุณอยากมีอนาคตร่วมกับผู้เนี่ยก็อย่าขี้ขลาดแบบนี้สิครับ ถึงเวลาตื่นแล้ว ความฝันที่นี่อีกแล้ว ถ้าวันนั้นพี่บอกพูว่าพี่ไม่ได้มาจากโลกคู่ขนาน ฉันว่าแล้ว ผู้จะโกรธพี่ไหม ฉันบอกแล้ว ฉันคิดแล้ว พี่แค่ชอบผู้มากจนเผลอไปว่าวันนั้นพี่ตอบผู้ พี่ได้เป็นแฟนผู้ คิดเองเอง จนพี่เก็บไปฝัน แต่พอ
อพี่ได้เห็นภาพที่มันต่างออกไป พี่ก็อยากให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆแต่พี่ก็ไม่อยากเป็นคนแปลกหน้าของผู้อีกแล้ว โอเค เป๊ะเหมือนที่ฉันคิดเลย ไม่มีหรอกคนจากโลกคู่ขนานน่ะตัวเองอุปโลกขึ้นมาว่าเป็นคนจากโลกต่างมิติทั้งนั้นแหละ เชี่ยกูได้ข่าวบ้านรวยเลยนะมึงว่ามันจะตังจานปะอาจจะเห็นข้อสอบก่อนนะใครจะไปสอบได้คะแนนเต็ม ว่าพวกมึงเพอเจอร์ละพวกมึงก็แค่อิจฉาเขาที่ผู้หญิงมาชอบพี่เขาเยอะเพราะว่าพี่เขาเก่งไม่ใช่หรอ แต่พวกมึงก็ไม่รู้นี่ว่ากว่าพี่เขาจะเก่งขนาดเนี้ยเขาต้องพยายามขนาดไหน ไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดหรอก เขาอาจจะเอาเวลาไปเรียนพิเศษ อ่านหนังสือหรือทำข้อสอบก็ได้อะไม่เหมือนพวกมึงหรอกที่เอาแต่เล่นล่ะ แล้วเราก็ไม่รู้จักพี่เขาด้วยกูว่าพวกมึงเอาเวลามาทำกันบ้านดีกว่าก่อนที่จะโดนด่า มึงเป็นคนดีแล้วอะไอ้ผู้ทำให้กูรู้สึกชั่วทุกทีเลย กูเปล่านะ ก็กูเห็นว่ามึงอิจฉาก็ว่าแค่อยากบอกว่ามึงลองพยายามไม่เท่าพี่เขาดู หลักเลย ไอ้วิม มึงช่วยไปสนิทกับน้องที่ชื่อผู้กันที่อยู่มาเซียให้หน่อยดิ กู กูขอร้อง มันก็ไม่หลายปีนะ ทรงผมไม่ได้เลยจริงๆแม้จะเป็นวิกก็เถอะฉันเข้าใจ พี่เซอร์ทำอะไรอ่ะ พี่ผูกโทรศัพท์แก้วน้ำไว้ที่ระเบียงอ่ะพูดได้ไม่ต้องยื่นหน้าลงไปอีกมันอันตราย พี่มีอะไรจะบอกผู้ เราชอบคนแล้วแหละจ้ะไม่ต้องปฏิเสธ อะไรนะครับ อืม ผู้ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะผู้ไปอาบน้ำก่อนนะ อย่าเชื่อให้ผู้ท่องเอาไว้ เราเป็นแค่ตัวแทน ตามนั้นก็ได้ครับ ตามนั้นเลยค่ะ แล้ว อีกคนนี้เอาอะไร มีเศษเกิน พี่ มา เขามาด้วยวะ มึงเป็นคนชวนมาไม่ใช่ไง ไอ้เชี่ยกูชวนตามมารยาทเว้ยใครจะไปคิดว่าไอ้ผู้แม่งอยู่กับพี่เขาวะกูนึกว่าแม่งนอนป่วยอยู่ห้องไม่มีเหี้ยอะไรแดกเปิดประตูมากูว่าช็อกดีวะมีผู้ชายอยู่ในห้องเพื่อนเราเลยนะเว้ย แล้วทำไมพี่เซอร์ถึงอยู่กับผู้ได้ล่ะคะ อ๋อ ก็ผู้ป่วยอ่ะ พี่เซอร์ก็เลยมาค้าง ขัง ขังด้วยกันเหรอ มีแม่ๆเยอะเนาะ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะ โอ้ย ด้วยกันนานแล้วด้วยเหรอ ไอ้ผู้หมายถึงว่ามันอยู่คอนโดเดียวกันมาตั้งนานแล้ว เห็นว่าไอ้ผู้ป่วยพี่เซอร์ก็เลยขึ้นมาดูแล อ๋อ ทำไมพวกมึงทำเสียงอย่างนั้นน่ะ ปกติดีนี่ใช่ปะ ใช่ปกติเอง ใช่ปกติอย่างงี้ ได้ยินว่าอะไร กูก็นึกว่าไอ้ผู้โดนง่าบไปแล้ว ยิ่งซื่อๆอยู่ โธ่ก็นึกว่าอยู่ด้วยกัน เสียดายอ่ะ เห็นผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบนี้ เราน่าเป็นห่วง ในฐานะเพื่อนสนิทกูมีหน้าที่ต้องปกป้องไอ้ผู้ ชงยังไงดีนะ ให้ผู้รู้ว่าพี่เซอร์ชอบอ่ะ เป็นห่วงจัง อ่ะ สาววายหนึ่ง คนเป็นห่วงสอง หน้ายังแดงอยู่เลยใครกลับมาแล้วหรือเปล่า ไม่น่าใจอ่อนเขาไม่พูดลงมาข้างล่างเลย กินยาล่าสุดไปเมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้ว ถึงจะบอกว่าหายป่วย แต่ยังวางใจไม่ได้ แต่ถ้าผู้หายเมื่อไหร่ พี่มีเรื่องอยากจะบอกกับผู้
หิวอ่ะเมื่อไหร่ข้าวจะมา วันนี้ก็เสียงดังเหมือนเดิม เขาเรียกกูไปเจอเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วพ่อมาเจอกูมีหน้าล่ะ ไอ้ส่วนถึงบอกให้กูใจเย็นๆ แต่พ่อมาหามึงก็ที่มึงเข้าโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอวะ แต่ใหญ่แก่นั่นก็เกินไปปะ มึงเข้าโรงพยาบาลทั้งทีนะเว้ย มันยังไม่โผล่หัวมาเยี่ยมมึงเลย แม่งแต่พอพ่อมึงมาเท่านั้นแหละ เป็นเดือดเป็นร้อนเลยนะว่านี่ลูกฉันนะตลกชิบหาย ไม่ต้องขอคุยกับเพื่อนพี่ได้ปะ คนบ้าอย่างแม่งเนี่ย วันๆพูดแต่เรื่องปลา ฟังแม่งพาดเรื่องปลาที่ไหนอะไรกูอยากจะเป็นบ้าอยากจะผูกคอตายทุกทีเลยเนี่ยกูลำบากแค่ไหนไม่รู้ จะขอจีบได้ปะ แม่งคนนู้นก็ถามพี่เซอร์เป็นอะไรคะกดอะไรหนูหรือเปล่า เฮ้ยไอ้เฮียวิมเซอร์แม่งเป็นเฮียอะไรวะ เฮ้ยไอ้วิมมึงไปยืมโน้ตของไอ้เซอร์มาสิเราให้กูหน่อยดิทำไมคำถามง่ายๆพวกนี้มันเดินไปถามกันเอง เดือนหน้าไปดูหนังกับผมไหม อุ้ย มึงเป็นใครเนี่ย เดือนหน้าเป็นเทศกาลหนังอะถ้าพี่ดูหนังพี่น่าจะชอบ ไอเด็กเปรต ผมสูงกว่าพี่ก็จริง แต่ความสูงผมอะไม่น่าจะเป็นเปรตได้นะครับ นี่มึงกวนตีนกูใช่ปะเนี่ย ผมยืนเฉยๆนะพี่ไม่ได้กวนตีนเลยครับ โอ้ยก็เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่ากวนตีน แล้วมึงอยู่กับไอ้เซอร์ได้ไงเนี่ย ก็พี่มาถามเรื่องพี่เซอร์จากผม ผมก็เลยบอกพี่เซอร์ก็เลยโทรหาพี่ แล้วผมก็เลยขอพี่เซอร์คุยกับพี่ครับ ไปยิงกูนักนะ ผมบอกแล้วผมไม่ได้กวนตีน ตกลงเดือนหน้าไปดูหนังกับผมไหมครับ เรื่องอะไรที่กูต้องไป รู้จักไอวิมมันด้วยเหรอ เขาเคยมาถามหาพี่จากไอ้ผู้อะพี่ว่าเพื่อนพี่จะไปดูหนังกับผมปะ ต้องถามมันดูดิ ทำไมเงียบ นี่พี่ไม่คิดอะไรเลยเหรอเขาอยู่ต่อหน้าผมแล้วครับ มันไม่มีใครที่ไม่คิดหรอกพี่ ต่อให้คิดมากคิดน้อย สุดท้ายคนเราก็คิด ไม่มีใครชอบถูกอ่านสิ่งที่อยู่ในหัวหรอกนะ แต่ตอนพี่อยู่กับผู้พี่คิด เยอะด้วย พี่ไม่เคยปิดบังความรู้สึกที่มีต่อผู้ไม่เคยแม้แต่วันเดียว ต่อให้ใครจะรู้ พี่ก็ไม่แคร์ ถ้าพี่วิมไม่ไปดูหนังกับผมเนี่ย ผมคงต้องชวนผู้ พี่สมุดอยู่นะครับ เดี๋ยวจัดการให้ ไปแล้วนะผู้สวัสดีนะคะพี่เซอร์ วันจันทร์เจอกันนะ บ๊ายบาย เห็นไอจินบอกว่าพี่ออกไปโทรหาพี่วิมอ่ะ มันโทรมาเพราะว่ามันรู้ว่าพี่โดนเรียกกลับบ้านเรื่องพ่อ แล้วมันแปลกตรงไหนอะครับ แปลกตรงที่พ่อกับแม่พี่หย่ากันตอนพี่8 ขวบ กูไม่น่าถามเลยอะถามได้ มันก็เป็นเรื่องของพวกเขา2 คน แล้วก็อีกอย่างมันผ่านมานานแล้วด้วย พี่มีน้องชายอยู่1 คน ตอนนี้พวกเขา2 คนกำลังหย่ากัน พ่อพี่อะพาน้องชายพี่ไปอยู่ด้วย แล้วก็ปล่อยให้พี่อยู่กับแม่ มันก็เหมือนจะเป็นข้อตกลงที่ลงตัวดีนะ แต่ประเด็นเลยคือ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มองว่าพี่เป็นลูกเลย ทำไมอ่ะ ไม่รู้สิผู้เขาคงมองพี่เป็นแค่
เครื่องมือที่เอาไว้แก้แค้นพ่อให้ดีที่สุดอะมั้งให้สมกับที่เขากล้าฟ้องหย่ามันเลยทำให้เขารู้สึกเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วก็เสียหน้า เขาพูดว่าการหย่ากันทำให้เขาสู้หน้าคนอื่นไม่ได้ มันไม่ควรเป็นแบบนั้นอ่ะ พี่เป็นลูกเขานะ มันไม่เกี่ยวหรอกพูสำหรับผู้หญิงคนนั้นนะไม่ว่าอะไรเขาก็จะต้องเป็นที่หนึ่ง อะไรก็ต้องถูกเสมอ พี่ก็ต้องยอมรับนะว่าพ่อพี่เก่งมาก ที่อดทนอยู่กับผู้หญิงคนนั้นได้มาเกือบ10 ปีอะทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยแทบจะหักแขนผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้พ่อที่ตลกก็คือเขาไม่เคยมองว่าครอบครัวเป็นที่หนึ่งเลยงานต่างหากที่เป็นที่หนึ่งครอบครัวสำหรับเขาก็มีไว้แค่ประดับบารมีเท่านั้นน่ะพี่เลยถูกสั่งให้เรียนถูกสั่งให้เป็นที่หนึ่งก็ต้องทำตามคำสั่งทุกอย่างของผู้หญิงคนนั้นพี่โตมาแบบนี้ไอบีมมันเคยชวนพี่โดดเรียนนะแต่ทันทีที่เขารู้อะเขาก็สั่งให้พี่เลี้ยงตีพี่จนกว่าเขาจะพอใจไอบีมมันก็อยู่ด้วยนะตอนที่พี่โดนตีถึงมันจะขอร้องให้ตีมันด้วยคนยังไงอะเขาก็ไม่ทำสิ่งที่โหดร้ายก็คือเขากลับบังคับให้วิมดูพี่ถูกตีจนพี่เดินไม่ไหวแต่ไม่นานมานี้พี่ก็เพิ่งค้นพบว่าพี่ไม่ควรอยากได้อะไรทั้งนั้นยิ่งรู้ว่าการไม่มีวันได้มามันเจ็บปวดการไม่รู้สึกอะไรเลยมันน่าจะง่ายกว่าจนกระทั่งพี่เจอผู้ทำให้พี่อยากสู้เป็นครั้งแรกนะ พี่เซอร์มีผู้ไง พี่เซอร์เคยบอกว่าพี่เซอร์ไม่เคยเล่นสนุกเลยใช่ไหมไปะพี่เซอร์ ให้พาไปเล่นสนุกเอง ไม่ต้องหมี พี่ซื้อให้ใหม่ดีไหม คือพวกกัน ตัวที่ใหญ่กว่านี้ ไม่เอาอ่ะ พี่เซอร์อุตส่าห์ตั้งใจคีบให้ แล้วพี่เซอร์ก็ให้พูดแล้วด้วย ผู้ก็รู้นะว่ามันเปลืองตังค์อ่ะ แต่พูดถึงคติว่า ถ้าเล่นแล้วมันสนุกอ่ะ ก็คุ้ม หรอ คิดแบบเด็ก แล้ววั มาน ก นี้ผู้ก็ คุ้มแล้ว พี่เซอร์ถ่ายรูปกัน เปลี่ยนเร็วมาก ยิ้มหน่อยสิหน้าบึ้งไม่หล่อนะ พี่ยิ้มแล้ว ยิ้มอะไรปากเป็นขีดขนาดนี้ ยิ้มแบบนี้สิยิ้มแบบเนี้ย ก็พี่ยิ้มได้แค่นี้นี่ ไม่จริงอ่ะ ติดโบท็อกซ์อยู่ ปกติอ่ะพี่เซอร์ยิ้มไม่พูดมากกว่านี้ น่าเกรง เดี๋ยวนับถอยหลังแล้ว ไม่จิ้มจะหอมหัวแทน แบบนี้แทนได้ไหม พูดให้ยิ้มให้กล้อง ไม่ได้ทำแบบนี้ อย่าพูดเผิดนะ เปิดใจรัก พี่ว่า แบบนี้แทนดีกว่า จูบเลยจ้ะ อ่ะ อีกสักช็อตหนึ่งปะเริ่ม อ่ะกลิ่นซ่าน่ะ ตึงตึงตึงไม่ใช่
อไม่ต้องมาจับปากแล้ววันนั้นเธอฉ่ำกว่านี้อีกเธอไม่ต้องมาทำเขิน ไหนว่าไม่เคยเล่นสนุกไง ไหนว่าไม่เคยมีความรู้สึก ไม่เห็นจริงเลย เชี่ยวขนาดเนี้ยจะเชื่อได้ไงว่ามีผู้กันคนละคนเดียวอะแล้วผู้บอกให้ยิ้มไม่ได้ให้จุ๊บอันนี้พี่ขอนะ อันนี้ของผู้แลกกัน พี่ก็อยากได้ของที่ระลึกเหมือนกันนี่ คุณสิทธิรักษ์ ครับ อุ๊ย คุณรู้จักชื่อผมได้ยังไงอะ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกครับ สำคัญสิ นี่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเลยนะ คุณมีธุระอะไรกับผมหรือเปล่าครับ ครับ คุณรู้จักคุณรเมศใช่ไหม พี่เซอร์ แล้วรู้จักหรือไม่รู้จักมันเกี่ยวอะไรกับคุณนะครับ คุณแม่ของคุณรเมศให้สอบถามว่า คุณต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะเลิกกับลูกชายของท่านครับ โอ้โหตรงไปตรงมาชัดเจนดี พี่วิมผมเอาแบบประเมินมาส่ง เดี๋ยวนี้มีอะไรก็เรียกแต่ผมอะอะไรก็พูดกัน ผมไม่ใช่หัวหน้าห้องซะหน่อยหัวหน้าก็ถือว่าช่วยพี่แล้วกันเนาะอ่ะนี่ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับงั้นผมกลับแล้วนะผู้ครับผู้มีมหาอะไรที่อยากเข้าไหมอะ อุ๊ย จะได้เข้านำไปก่อน มีครับ ผมอยากเข้ามหาลัยที่พ่อผมเคยเรียนอ่ะ ผู้อยากเข้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย โชคดีของมึงนะ สวัสดีครับ เฮ้ย มึงมาอยู่กับผู้ได้ไงวะไอ้โซน แม่ส่งคนมาเล่นงานผู้ ว่าไงนะ คือแม่ส่งคนมาถามผู้ว่าต้องการเงินเท่าไหร่ ถึงจะยอมเลิกกับพี่อ่ะ ก็คบกับไอ้เซิร์ฟเลยดิ ไหนๆก็เป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยดีวะ พี่เซิร์ฟสัญญากับผู้ได้ไหมว่าพี่เซิร์ฟจะไม่ไปไหนอ่ะ ตราบใดที่ผู้อยากให้พี่อยู่ พี่ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ชีวิตมันยากไม่พอเนาะยังต้องเจอแม่มีเป็นละครหลังข่าวอีกอุ๊บปวดหัวโอ้ยแม่ประสาทแดกถึงจะยอมรับว่าแม่มีปมนะครับผมในชีวิตก็คือการที่พ่อทิ้งไปเนาะแล้วกลายเป็นอาจจะเกลียดผู้ชายทั้งโลก แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ยอมให้ใครจากฉันไปได้อีกนะครับผมคือเป็นแบบเป็นอารมณ์กึ่งแบบจริงๆต้องพบจิตแพทย์แหละ แต่คือไม่พบนะครับผมคิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรคิดว่าตัวเองเป็นปกตินะฮะก็กลายเป็นภาระกับลูกกับหลานนะครับกับคนอื่นขนาดนี้นะผมโหแบบกลายเป็นตัวปัญหาไปเลย ซึ่งความรู้สึกคือแบบคือต้องเข้าใจก่อนว่าบทของมีไมวายเนี่ยนิยายของพี่เมย์เนี่ยเขาชอบที่จะวนๆอยู่กับการที่ตัวละครเนี่ยอยู่กับครอบครัวที่มีปัญหาเนาะเราตั้งแต่เรื่องที่แล้วเนาะต้องรักมหาสมุทรนี่ก็โอ้โหบ้านต้องรักนี่ก็จะบ้าจะตายนะครับผมแล้วก็มีปัญหาบ้านหนึ่งเหมือนกันก่อนหน้านั้นก็เป็นเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเหมือนกันคือรู้สึกคือเขาเล่นอยู่กับครอบครัวที่แบบมีภาวะของการที่จะต้องมีประเด็นครอบครัวอย่างหนึ่งแหละหรือความไม่พอดิบพอดีหรือความไม่สมบูรณ์แบบของครอบครัวคือเก่งมากพี่เมย์เรื่องนี้เก่งมากเล่นกับความเป็นเหมือนกับว่าครอบครัวที่เหมือนกับแบบมาจากครอบครัวที่ผิดปกติครอบครัวที่ไม่ถูกต้องเหมือนกับคนอื่นเขาไม่ได้ครอบครัวสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยละกันแล้วก็มีปัญหาขึ้นมาแล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาเล็กๆด้วยเป็นปัญหาใหญ่ด้วยนะผมก็เล่นแบบนี้ซึ่งการว่า EP เนี่ยก็จะพูดถึงการที่ว่าที่ผ่านมาตัวเซอรัสเขาโดนปัญหาอะไรเพราะแม่เขาเป็นคนแบบนี้อย่างเงี้ยฮะวิมก็เข้ามาจะเข้ามาช่วยแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบว่าด้วยความเป็นแม่เนาะเขาก็เลือกที่จะอยู่เงียบๆดีกว่าโดยมีโซนเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยอยู่กับโซนอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าตรงเนี้ยน่าจะมีประเด็นใหญ่โตมากขึ้นใน EP ต่อไปเพราะดูแล้วคุณแม่ไม่ยอมง่ายๆนะครับผมแล้วคุณแม่เล่นถึงขั้นคนนี้เต็มไปหมดเลยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะแต่ทีเนี้ยความรักของสองคนเนี่ยมันเกิดแล้วมันโอเคแล้วมันรู้สึกดีต่อกันแล้วแต่ความรู้สึกของตัวพี่เซอรัสเนี่ยมันเต็มที่อยู่แล้วแหละ
แต่ตัวของผู้กันเนี่ยคือเขาอยากจะเต็มที่แหละแต่เขาก็รู้สึกว่าต้องยักไว้ก่อนเพราะรู้สึกว่าคนเนี่ยเป็นแค่ตัวนายตัวแทนเป็นแค่ตัวแทนของพี่เซอรัสคนนั้นเท่านั้นเพราะเขาเป็นแค่ตัวแทนในความรักคือเขาเป็นแค่ผู้กันในโลกนี้ของพี่เซอร์เท่านั้นเพราะเขาคิดว่าพี่เซอร์มาจากอีกโลกหนึ่งก็เลยกลายรู้สึกว่ามันไม่ควรที่จะเกิดความรักในรูปแบบนี้เขารับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันเราก็จะเห็นว่าตัวของผู้กันเองมันก็ดีรักพี่เซอร์ไปแล้วมันเลยอยู่ที่ความแบบละลังว่าตกลงความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไงอยากจะให้รักหรืออยากจะไม่ให้รักอยากจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดจากการที่ว่าพี่เซอร์รัสโกหกนะฮะคือจริงๆพี่เซอร์ก็คือไม่ได้ความจำแบบไม่ได้มีความสลับร่างเลยรู้อยู่แล้วแต่แค่ตื่นขึ้นมาในมุมที่เหมือนกับว่าอาจจะเห็นตัวเองอยู่กับผู้กันในความฝันหรือในจินตนาการหรือในภาพที่มันเป็นอนาคตอันใกล้ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะขาดคนนี้ไปไม่ได้แล้วฉันก็แอบชอบเขาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วไงเรื่องพยายามจะบอกว่าเนี่ยแอบชอบตั้งแต่มัธยมแล้วนะแต่แค่เป็นคนขี้ขลาดคนไม่กล้าพูดแต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่สิ่งที่เขาแบบเกิดนู่นนี่นั่นมาจนเข้าโรงพยาบาลเนี่ยแล้วเขาเห็นตัวเองในรูปแบบที่แตกต่างไปมันทำให้เขากล้ามากขึ้นรวมถึงพอเจอตัวเขาผู้กันแล้วผู้กันเป็นเด็กน่ารักเป็นคนที่นิสัยดีก็รู้สึกว่าฉันต้องพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วกล้าที่จะรักกล้าที่จะอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะผมก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมาแต่ทีนี้ต้องรอวันเฉลยแต่คิดว่าถ้าเฉลยตัวผู้กันไปผู้กันรู้ความจริงผู้กันก็คงไม่ได้อะไรกับหรอกคือรู้สึกคือถ้าเป็นเรื่องอื่นอาจจะแบบโกรธมากๆแต่รู้สึกผู้กันน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจอ่อนแล้วก็น่าจะยอมง่ายๆประมาณหนึ่งเหมือนกันเลยคิดว่าการจะมาเฉลยทีหลังว่าพี่ไม่ได้ถูกสลับโลกมานะพี่ก็คือพี่นี่แหละแต่พี่แค่โกหกเพื่อจะเข้าใกล้เธอก็จะกลายเป็นความหวานไปแทนก็ได้นะงั้นเท่ากับพอเป็นอย่างนี้สิ่งที่พี่แพมพูดในทีก่อนนี่คือเรื่องจริงนะก็คือว่าไม่มีหรอกมิติคู่ขนานอะไรกันเนี่ยไม่มีมันมีแต่ความคิดในหัวของตัวละครเซอรัสเท่านั้นแหละอาจจะเป็นความคิดในอนาคตที่เปลี่ยนแปลงไปอนาคตที่ไม่แน่นอน1 2 3 4ว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาได้เห็นจินตนาการของเขาเองก็ได้ในมุมมองที่ต่างไปคือเป็นแฟนกับผู้กันหรืออีกอย่างหนึ่งคือชุดดำที่อยู่ในความคิดเขาก็คือคนจากมิติคู่ขนานที่เวลาตอนนอนมาซ้อนทับกันแล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเนี่ยตอนที่ฉันอยู่อีกโลกนึงฉันรักเขาแค่ไหนเธอทำได้หรือเปล่าเธอต้องรักผู้กันให้ได้แบบที่ฉันรักสิอะไรแบบนี้นะครับผมก็ทำให้ตัวเขารู้สึกว่าโอเคพอจะคบกับคนนี้จริงๆก็เลยเหมือนกับแบบหาวิธีแล้วกันเราไปเห็นภาพมาแล้วไงว่าเราคบกับเขาเป็นแฟนนู่นนี่นั่นรู้เรื่องของเขาเกือบทุกอย่างแล้วจากในความฝันนั้นแล้วก็แค่ลองใช้มาใช้เดาไปว่าตกลงมันถูกหรือเปล่าแล้วมันก็ถูกซะด้วยมันยิ่งทำให้เขาเชื่ออยู่เลยว่าความฝันนั้นเขาเห็นภาพในอนาคตหรือเห็นภาพอดีตก็ได้ของความสัมพันธ์ของเขากับคนนี้ถ้าวันนั้นเขาเลือกที่จะคุยเนาะที่ตอนมัธยมแทนที่จะแบบว่าไม่เลือกที่จะเงียบอะไรเงี้ยก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ก็จะแตกต่างออกไปก็ได้นะฮะทำให้เขาเห็นภาพอีกภาพหนึ่งที่ณจุดเวลาหนึ่งวันที่เขาตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อกับคนนี้เขาเลือกแบบไหนแล้วพอกลับไปในจุดเวลานั้นก็ให้เห็นว่าตัวเขามันมีอีกตัวตนหนึ่งตัวเขามันเป็นใครอีกสักคนหนึ่งที่อยากจะรักผู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าความคิดเขาล้วนๆไม่ได้มีย้อนเวลาไม่มีอะไรแต่แค่ความคิดเขาอาจจะไปซ้อนกับมิติคู่ขนานของตัวเขาเองแล้วก็ได้เห็นภาพอดีตในมุมมองที่ต่างออกไปว่าหากรักกับตัวของผู้กันได้จะเป็นยังไงจนถึงวันนี้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาสิ่งนั้นมาถ่ายทอดความรู้สึกในครั้งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แทนอะไรเงี้ยแล้วก็หลอกเพื่อนๆว่าแบบไม่ได้อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะจริงๆก็รู้เพื่อนๆคิดว่าตื่นมาอ๋องเป็นคนจากมิติอื่นจริงแต่จริงไม่ใช่ละฉันแค่แกล้งเพื่อจะได้เข้าใกล้คนที่ฉันรักมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าได้ผลนะก็สักเซสนะครับผมไม่ใช่ไม่ธรรมดาก็ปรับตัวได้อยู่อะไรอย่างนี้ก็เราว่าภาพรวมมันประมาณนี้เลยมันไม่มีอะไรแต่คราวนี้จินก็จะเป็นตัวละครที่สร้างสีสันขึ้นมาเนาะอ่านใจคนอื่นได้ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วแต่ละคนคิดอะไรแต่ทุกคนก็หวังดีกับตัวผู้กันหมดเนาะจะมีแค่ตัวของพี่เซอรัสเนี่ยจะเกินกว่าคนอื่นนิดนึงคือแบบโอ้โหดูแลประคบประหงมอย่างดีจนแบบว่าจินยังงงว่าโอ๊ยมันจะหวานอะไรขนาดนั้นในความคิดของเขาอะไรเงี้ยก็ถือว่าลงตัวดีเท่ากับปลายทางต่อจากนี้ก็คือความสัมพันธ์ของบ้านของตัวของเซอรัสนะครับผมอันนี้วุ่นวายแน่นอนนะน่าจะอีกหลายตอนนะฮะรวมถึงจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่มันมีไหมในภาพโลกคู่ขนานเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีตั้งแต่ต้นแล้วมันคือความคิดของเขาเองต้องรอดูในจุดนี้ครับว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ประมาณนี้กับ The Boy Next World นะครับผม EP ที่ 5ขอบคุณทุกคนที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวได้สื่อทางYouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย